ครับ ทำไร จะถ่าย ทำไรทำไรเอาทำไรเมื่อกี้เห็นรูปสาวทำไรบอแมน เออ เขาบอกว่าโพสกับแฟนอะไรเงี้ยนี่ เออ ทะเลาะกันกับแฟนกับโพสสูตรทะเลาะกันกับผัวกับโพสสูตรเราถามว่านั้นนี่ถ้าเขาทะเลาะกันกับผมก็เมียเขาเนี่ยแกบอกเขาจะโพสลูกกำผ่าไหมแบบโพสเป็นลูกกำผ่าอย่างเงี้ยเอาจริงจ้ะพอเองก็เขาไปดูนากับนาโปรไฟล์ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ลูบแล้วก็ลูบผัวขึ้นด้วยส่วนประสาน โอ้อัศจรรย์จริงๆ อา อะ จารย์เลือดเฉียดเลย